สวัสดีค่ะทุกคนไปเที่ยวเนาะออกสถานที่ไปเบิ่งอีหยังสวยๆงามๆเนาะมื้อนี้อากาศมันดีหนูก็เลยแบบว่าอยากพาไปเที่ยวอยากพาไปแอดเวนเจอร์หนูชอบถ้าอากาศดีๆแล้วอากาศดีๆมันไม่ได้มีมาให้เราบ่อยๆนะจ๊ะเนาะพวกมื้ออื่นกะฝนตกจ้ะโอเคมาเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายเที่ยงจ้ะสุดยอดเนาะอลังการงานสร้างจ้ะไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนผู้ใด จะพาไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แดดมันออกดีหวังว่าฝนจะบ่ตกเนาะจ้ะเนาะกลัวฝนตกแต่ว่าหนูมีลูกประคำเห็นบ่มีลูกประคำนะสวดมนต์มาแล้วย่างดีขอให้เทวดาอย่าเยี่ยวลงมาเลยนะคะเพราะว่าวันนี้จะพาไปดูทะเลสวยๆงามๆอากาศมันแบบว่าจังใดล่ะอากาศอยู่นี่มันบ่ดีอ่ะจ้าจักสิเว้าจังใดคันอากาศดีก็คือแบบว่ามันต้องออกจากบ้านมื้อวานมื้อก่อนฝนกระตกลมก็แห้งพายุก็หลายมื้อนี้มีดอกอีหยังก็มื้อนี้มีแดดออกมื้อเดียวคือภายในอาทิตย์นี้จ้ะมื้ออื่นก็สโตมอีกลมแห้งพายุมาอีกหนูก็ต้องแบบว่าต้องหาวันออกถ้าไม่ออกเสร็จบักกองดองเลยจ้ะเสร็จบักกองดองอีกเพราะว่าอยู่ในบ้านหลายมันสิเป็นโรคซึมเศร้าจ้ะเฮาต้องขับรถออกเฮาต้องไปคนอยู่ต่างประเทศเนาะคันแบบว่าคันมันบ่ออกจากบ้านแล้วมันเบื่อจ้ะมันต้องมีอีหยังเฮ็ดมันต้องมีงานอดิเรกอุ้ยระเบิงเขาย่างไก่ขายที่นี่เขาย่างไก่ขายไปหนูจะพาเลี้ยวไปที่เดิมเนาะเขาจะย่างไก่ขายได้มื้ออากาศมันดีขอให้เทวดาจงเปิดทางนะจ๊ะเนาะเปิดทาง อย่าตกลงมาเลยนะจ๊ะนะขอเวลาสัก5 นาทีอะไรดีๆเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังนะจ๊ะเนาะบ่มีหยังจ้ะหนูก็ชีวิตเรื่อยๆเปื่อยๆไปนี่แหละบ่มีแนวซีเรียสสิเว้านะจ๊ะเนาะเรื่องซีเรียสเฮาบ่ต้องเว้านะจ๊ะเนาะเว้าหาตั้งแต่มื้อนี้ลมมันมาลมผากได้ป่ะลมผากเหนือมามื้อนี้ทางมันสิเป็นแบบว่าทางภาคเหนือลมมันสิมานี่ทะเลมันสิมีคลื่นคันลมมาทางทิศใต้น้ำทะเลมันสิเงียบมองนี้นะแต่ว่าหนูสิพาไปหาหม่องแบบว่าหม่องเหมาะนั่งกินน้ำทะเลก็ขึ้นเด้ตอนนี้น้ำทะเลมันขึ้นบางคนก็สิบ่รู้เนาะว่าเป็นหยังน้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลลงมันเกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับพระจันทร์จ้ะพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมเป็นแบบนั้นเนาะเท่าที่หนูรู้จักมาถ้าหนูผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยเนาะจ้ะเนาะไม่รู้แต่เอาบรรยากาศดีๆมาให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นบรรยากาศในนิวซีแลนด์นะจ๊ะเนาะคลิปนี้เรามาดูกันนะจ๊ะเนาะว่าน้องจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างจะพาไปดูอะไรบ้างนะจ๊ะเนาะเปิดเพลงฟังไหมลมแรงจ้ะเขาต้องไปอีกที่หนึ่งมาถึงที่หมายแล้วจ้าทุกคนแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่มาจ้ะเลิศเลยจ้ะวันนี้มาสวัสดีค่ะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอะไรนะมืดจังเลยยังไม่ถึงเวลาซัมเมอร์แต่ว่าเราจะมากินส้มตำกันที่นี่นะจ๊ะเนาะ
ปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีฝรั่งเดินมา แต่ถ้ามีก็ไม่สนจ้ะ มาจ้ะเรือกำลังออกพอดีเลยนะจ๊ะโอเคจ้ะมาตำส้มตำทีนี้เนาะอยากจะเป็นเหมือนพายุติดค้างในใจเป็นหรือเปล่าที่จะต้องมีหนูเนาะติดกับชายทะเลเลยนะจ๊ะเห็นบอกโอ้สุดยอดเลยเห็นบอกติดกับชายทะเลเลยมีดก็ไม่ได้เอามาลืมทุกสิ่งเลยจ้ะลืมทุกสิ่งลืมทุกอย่างเลยจ้ะลืมเมียดก็ลืมโอ้ยอีพออีแม่คือลืมเมียดเนาะจังไหนว่าสิได้บักน้าวน่ะเห็นบัดมันแบบว่าสุดยกมันแบบว่ามันหกจริงๆนะจ๊ะมันแบบว่ามันอยากจะทำฟังเสียงดังโอ้จ้ะแบบว่าไม่ผ่านอันนี้มันล้มแห้งนะจ๊ะล้มแห้งเหมือนอาการแบบว่าอาการว่าเป็นใจเนาะอาการไม่ดีเลยจ้ะอินงานมาแล้วสุดยอดเลยจ้ะปลาหกใส่รถจ้ะเต็มเบิดปลาปิดฝาป่ะเนี่ยปิดฝาไม่เนี่ยรู้สึกไปแล้วป่ะเนี่ยเจอกันที่บ้านนะจ๊ะเนาะลมแรงสิ่งอำนวยบ่สะดวกจ้ะที่หลังตำมาแล้วเนาะค่อยมากินแบบว่าตำอยู่นี่มันแบบว่ามันบ่สะดวกจ้ะป่ะต้องได้ไปล้างรถอยู่พาไปเล่นทะเลนะจ๊ะเนาะไปพาไปเบิ่งทะเลบ๊ายบายจ้ะI am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters.